สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับคนที่ขับ CBR 1000 ปี 2015 เดี๋ยวจะมาดูปัญหาเรื่องเสียงดังในเครื่องตัวดันโซ่ลาลิ้นเดี๋ยวจะมาดูข้อแตกต่างระหว่างโซ่กับโซ่ใหม่นะฮะตอนนี้เปลี่ยนตัวดันโซ่ไปแล้วแต่อาการไม่หายเปลี่ยนได้3 เดือนแต่ยังมีอาการเสียงดังอยู่ตอนนี้ดังหนักมากเดี๋ยวจะมาดูของเก่าของใหม่นะซ้ายมือผมจะเป็นโซ่เก่าที่ถอดออกจากรถขวามือจะเป็นโซ่ใหม่ที่เบิกมาจากศูนย์เดี๋ยวจะมาดูข้อแตกต่างฮะว่ามันต่างยังไงสังเกตที่ข้อโซ่นะครับดูข้อโซ่ตัวนี้นี่ของเก่านะข้อโซ่จะเป็นลักษณะแข็งการคลายตัวจะช้านิดนึงมันจะไม่ลื่นและจะทำให้เกิดอาการเสียงดังเวลาวิ่งแล้วมันจะสะดุดเหมือนอาการคล้ายๆกับโซ่ตายจากการใช้งานไม่รู้ว่าจากวัสดุหรือว่าการใช้งานจะเป็นลักษณะนี้นะข้อโซ่จะไม่ลื่นยังจะสะดุดมืออยู่นี่จะเป็นโซ่เก่านี่นะจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวมาดูโซ่ใหม่ทางขวามือดูข้อแตกต่างระหว่างโซ่ใหม่กับโซ่เก่านะฮะโซ่ใหม่จะไม่มีสะดุดเลยนี่ครับโซ่ใหม่จะไม่มีสะดุดลักษณะของโซ่ใหม่เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเราจะมารอดูว่ามันจะหายหรือเปล่านะฮะถ้าไม่หายเราก็คงต้องหากันต่อไปเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแชร์ให้เพื่อนๆติดตามกันแล้วกันครับผม